กันค่ะตรวจสอบกันอย่างที่บอกไปนะครับมาดูเรื่องของเต่ากันบ้างครับเต่าทะเลตายอีกแล้วครับลอยมาติดเกาะนะฮะเกิดตื้นชาวบ้านยิงเนี่ยแจ้งมาหลายวันแล้วเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบก็พบนะฮะว่ามันเนี่ยตายไม่ต่ำกว่า10 วันแล้วตอนนี้กำลังหาสาเหตุอยู่ว่าเอ๊ะทำไมเต่าทะเลตัวนี้เนี่ยมันถึงตายได้นะครับเพราะว่าเต่าทะเลตอนนี้ก็กำลังเป็นห่วงกันนะฮะว่าในเรื่องของการที่จะใกล้จะสูญพันธุ์ต่างๆเหล่านี้ด้วยเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์อุทยานหมู่เกาะห้องนะฮะไปเจอซากเต่าทะเลขนาดใหญ่น้ำหนักประมาณ50 กิโลกรัมนะครับก็เลยนำมันขึ้นมาฝังกลบนะฮะหลังจากที่ชาวบ้านพบว่ามันลอยอยู่กลางทะเลแล้วก็ถูกคลื่นเนี่ยซัดมาอยู่ที่ชายหาดเกาะปากกะที่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่อยู่ทางทิศเหนือของเกาะห้องเนี่ยนะครับห่างไปประมาณ2 กิโลเมตรนะฮะเบื้องต้นก็ยังไม่ทราบว่าเป็นเต่าชนิดใดนะครับแต่ว่าสภาพเต่าตัวนี้เนี่ยส่งกลิ่นเหม็นเปื่อยหนังหัวเนี่ยหลุดออกมาเหลือแต่กระโหลกแล้วนะครับนะฮะคาดว่ามันเนี่ยตายมาไม่ต่ำกว่า10 วันตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้แต่เก็บตัวอย่างชิ้นเนื้อเนี่ยไปส่งตรวจเพื่อหาสาเหตุการตายต่อไปเนี่ยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติธารบกขอรณีท่านบอกนะคะว่า2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยได้รับแจ้งจากผู้ประกอบการท่องเที่ยวบอกว่าไปเจอซากเต่าลอยกลางทะเลใกล้กับเกาะห้องนะคะไปตรวจสอบก็ไม่เจอวันนี้ก็เจอว่ามันลอยมาติดชายหาดเนี่ยนะคะคาดว่าน่าจะตายมาจากที่อื่นเบื้องต้นยังไม่รู้นะคะว่าเป็นเต่าชนิดไหนแล้วตายเพราะอะไรด้วยเดี๋ยวต้องรอผลการพิสูจน์จากศูนย์วิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอีกทีนึงนะคะก็บอกว่าข้อมูลเนี่ยนะตอนนี้นะสถานการณ์สัตว์ทะเลหายากที่มีความเสี่ยงสูญพันธุ์เนี่ยแหละค่ะเจ้าตัวนี้แหละเต่าทะเลแล้วก็พยูนอย่างน้องมาเรียมอะไรเงี้ยนะคะโลมาและวาฬค่ะอันนี้เป็นดัชนีชี้วัดความสมบูรณ์ของระบบนิเวศด้วยนะคะการช่วยเหลือสัตว์ทะเลหายากเกยตื้น3 ปีย้อนหลังนี้เขาบอกว่าโอ้โหเจอเยอะนะคะคือเกยตื้นเนี่ยเฉลี่ยปีละ400 ตัวไม่น้อยนะคะใช่นะครับก็สาเหตุของการเกยตื้นเนี่ยของเต่าทะเลแล้วก็พยูนเนี่ยอันดับหลักๆเลยเนี่ยนะฮะมาจากเครื่องมือประมงนะฮะส่วนกลุ่มโลมาแล้วก็วาฬส่วนใหญ่มันก็ป่วยตายตามธรรมชาตินะครับขณะที่ข้อมูลของศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลของกองทัพเรือเนี่ยนะฮะพบว่าในปีนี้เนี่ยตั้งแต่พฤษภาถึงกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยมีเต่าทะเลตายเกยตื้นแต่ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็อยู่ระหว่างการพักรักษาเนี่ยประมาณ10 ตัวครับค่ะคือตอนนี้นะคะปัญหาหนึ่งที่ต้องช่วยกันตระหนักนอกจากเครื่องมือประมงแล้วนะคะก็คือเรื่องของขยะทะเลด้วยนะคะเอาละค่ะช่วง